สั่งได้นะครับเลือกหน้าได้นะครับด้วยงานที่จะอยู่ในฟ้าใส่ได้ครับที่ไหนครับ
สั่งได้นะครับว่างๆนั่งกันได้ทุกโต๊ะเลยจ้ะถ้าหนูจะได้เดี๋ยวสั่งกันได้จ้ะเรื่องนี้เราที่ไม่ได้สั่งได้นะคะหนูรุ่นๆนะครับเด็กๆจุดด้านนี้ แอปขึ้นหน่อยค่ะขอไขขึ้นมาหน่อยค่ะ วาง รับอะไรดีครับแหม ย่างเลยพอนะตักได้ร้อนๆเลยจ้า flowerขอหอยขึ้นมาหน่อยค่ะขอหอยขึ้นมาอีกตัวหนึงค่ะ2 ตัวเลยค่ะ
เบาไฟจ้าขอบคุณนะคะ ให้หมดนี้คุณสั่งได้แล้วนะครับอร่อยแล้วนะคุณนะครับนุ่มๆน้ำจิ้มเด็ดจานนี้กันเลยจ้า